ผมจะลองให้ AI เขียนโค้ด Arduino ลงบอร์ด STM8S103F3P6 อันนี้เป็นบอร์ดนักพัฒนาขนาดเล็กนะครับซึ่งจะเขียนผ่านตัว ST-Link V2 นะครับตัวนี้ก็จะเขียนได้ทั้ง STM8 แล้วก็ STM32 นะครับจากนั้นเราก็พิมพ์คำสั่งให้ AI เขียนโค้ดให้เรานะครับโดย AI ก็จะบอกขั้นตอนทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าบอร์ดตัวนี้ไม่รองรับ Arduino เวอร์ชันใหม่ๆนะครับเราต้องกลับไปใช้เวอร์ชัน 1.8.19 นะครับเพื่อที่จะลงบอร์ดตัวนี้ได้นะครับเมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาต่อสายเลยนะครับจะมีสายแค่4เส้นก็ต่อตามได้เลยนะครับจากนั้นเราก็ลอง Copy โค้ดมาแล้วก็อัปโหลดแล้วก็ลองเทสดูนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่า